มาแล้วผมกำลังเคิมเลยครับกำลังเคิมเลยปีนี้ปลาอะไรไม่รู้นะครับอยู่จะไปตกปลาเมื่อวานบอกขอบอกว่านัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้เหยื่อปลอมพร้อมคันเด็ดที่นี้กบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุยขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่ช่อนชะโตกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไปขับรถลัดล้อตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการเดียวกันปอบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่นเพราะเรานั้นชอบการตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปังไส้เดือนเหยื่อมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลาสวัสดีครับเพื่อนพี่ๆนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมวันนี้ผมก็หายไปนานครับผมก็ไม่สบายครับเป็นเดือนเลยโอเคก็มีกำลังแรงใจออกมาแล้วก็ขอทำคลิปเลยก็หมายนายเอกพระนครนะครับผมวันนี้ก็เป็นหมาย3 แพ3ครับพอดีมาจังหวะดีปล่อยน้ำครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมก็มาถึงก็สายแล้วฮะตีเบ็ดเสร็จ9 โมงครึ่งฮะตีเบ็ดก่อนเลยก่อนเปิดเพราะว่าตอนเช้าเพิ่งมาสายด้วยครับโอเคผมไม่ว่ากันก็จะเป็นใช้สายเอ็น power hook เหมือนเดิมครับผมเหนียวนุ่มลงน้ำไวฮะตัวนี้ใช้แค่15 ปอนด์กับ20 ปอนด์นะฮะแล้วก็คันก็เวท25-30ครับไอ้15-30แล้วก็15-25แล้วก็20-40นะฮะครับผมโอ้ชโดมาเล่นแล้วแต่เช้าเลยโอเคก็เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อยืนเยอะนะครับยืนเยอะไทยแลนด์ครับผมเป็นสูตรลำบ่มวันนี้ผมเอาลูกชิปอะไรนะชิปของเขาเรียกริมสระครับผมเป็นชิปริมสระมาผสมนะฮะผสมได้เยอะครับชิปตัวนี้ครับซองละ50 บาทริมสระโอเคไม่รู้จะมีแต้มให้ชมหรือเปล่านะฮะมีแต้มไม่มีแต้มก็ทำคลิปให้นะครับวันนี้ เพราะไม่มีคลิปลงนะอย่าว่ากันนะครับผมโอเคครับผมตามเชียร์เลยโอ้มาแล้วครับผมกำลังเคิมเลยครับกำลังเคิมเลยปีอยู่นี่ปลาอะไรไม่รู้นะครับอยู่ปลานิลหรือเปล่าเนี่ยทำไมเฮ้ยหลุดแล้วมั้งเนี่ยหลุดแล้วน่าจะปลานิลโอ้หลุดโอ้เอ้ยหลุดเฉยโอ้โห
เกี่ยวเบ็ดใครมาไม่รู้ เกี่ยวเบ็ดใครมาไม่รู้เนี่ย แสดงว่ากินโดนเบ็ดเขามาเนี่ย เนี่ยไปโดนเบ็ดเข้ามา ปลามันโดนเบ็ดเขาขาดมาแล้วก็มาเกี่ยวเบ็ดเราแน่เลย ถ้าโดนเบ็ดเราอะอยู่โอเคครับผมมาที่ไม่มาทีเดียวแล้วก็ไปเย้ยเรากินข้าวกับอะไรเฮ้ยอยู่เฮ้ยโอ้โหมีสู้เว้ยมีสู้เฮ้ยไม่ไปทางนั้นวะไม่ไปทางนั้นน่ะเข้ามาทางนี้มาแล้วมาใกล้แล้วโอ้โหสู้ปลาอะไรเนี่ยสวิงเฮ้ยปลานินเดี๋ยวดูก่อนน่าจะปลานินนะเห็นหัวอยู่เมื่อกี้นี่ปลานินเฮ้ยทำไมมันดำเฮ้ยไม่ใช่ว่ะปลาอะไรวะเนี่ยปลานินโอ้โหไซส์โอ้โหมานี่มาทางนี้ปลานินไซส์โอ้โหสวยงามว้าวนางฟ้าเดี๋ยวเอาขึ้นยังไงเนี่ยโอ้โหณนนท์นี่ให้โชคจริงเลยณนนท์เนี่ยอ๋ออย่างนี้มาแล้วครับนางฟ้าโอ้โหเราไม่ต้องการแบบนี้แต่ก็เอาขออนุญาตนะครับจะใหญ่ไปไหนเนี่ยเดียวปากหน่อยจะให้กินตัวครับผมไหลมาแล้วครับผมไซส์2 กว่าเองโอเคสวยงามครับผมลอกลั่นคันกระดกไปเลยครับผมนี่คือตัวที่2ของวันนี้แต่ว่าตัวแรกก็หลุดเพราะว่ามันกินเบ็ดใครมาไม่รู้ฮะกระตุกแรงแท้เหรอลมพัดแรงเท่าไหร่นะปลามาปลาไม่รู้อยู่ผมปลาอะไรแค่นั้นแหละมาแล้วครับผมไม่รู้ปลาอะไร เข้าดีหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ทันได้ดึงเลยผมมัดก่อนละโอ้ตะเพียนกดดึงขึ้นเลยฟืดนี่ตะเพียนสวยๆครับผมใหญ่เป้งเลยครับใช้2 กิโลฮะเนี่ยฝ่ามือเลยโอเคครับผมทำรุ่นทำเชียร์ต่อเลยเวลาเหลือเยอะ คันที่5จะนู่นมา
น่ะสายหย่อนแล้วไม่เห็นแล้วไงอยู่ไหมนอนตีสามตีสี่วันนี้เราจะไปตกปลาเมื่อวาน ไม่ได้ไฟไหม ไปออกหมายกันวันนี้ อุ้ย คันเบ็ดที่นี่ วันนี้อากาศไม่ดีครับเปิดน้ำครับเปิดน้ำก็ทำใจนะครับผมอันริมอยู่ไหมไม่ได้เอาไม่เสียบที หมอตะกับครับผม ทั้งรำขนมปังไส้เดือนเยื่อมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตก สวยเลย ว้าว เทียนครับผมจะกลับแล้วกับเทียนครับผมมี2 ตัวโลพอดีครับ2 ตัวเดี๋ยวผม อะไรเนาะได้แล้วอ๋อวัดก็ได้ใช่ไหมโอ้ยโดนจะโด แตกเลยกระซ้วยครับผมแต่ว่าโดนชะโดกัดพุงแตกเลยโอ้โหถึงว่าดึงออกไปยิบเลยเดี๋ยวตัวนี้ติดก่อนหมอตะจับครับผมไอ้สวยครับตัวนี้โอ้ตัวนั้นติดหอกจะโดกัดตัวนั้นโอเคครับ2 ตัวซ้อนเลยครับผมก็เป็นเวลาสมควรครับขอกลับเร็วหน่อยวันนี้16 นาฬิกากว่าครับผมก็อันนี้เป็นหมายแพ3นะครับของน้าเอกพระนครฮะที่เก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับผมก็จะมีหลายหมายฮะของน้าเอกเรียงเลยอยู่กลางน้ำนะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของลุงแดงจะติดกันเลยฮะหมายลุงแดงติดก็เรียงหมายในออสนี้ฮะติดกันเลยก็วันนี้ยังเปิดน้ำอยู่นะครับผมเปิดน้ำพอเวลาเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเนี่ยเปิดน้ำปุ๊บน้ำเคลื่อนปุ๊บเนี่ยปลาจะทยอยไม่กินเหยื่อมันกินน้อยฮะกินอยู่เหมือนกันแต่กินน้อยแต่กินเป็นบางจุดด้วยก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะฮะก็คลิปนี้ก็มาหาคลิปยังไม่หายดีนะฮะยังไม่หายป่วยดีแต่ก็มาคลิปไว้เพราะว่าห่างหายไปนานเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆนะจะลืมกันซะนี่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็มาดูผลประกอบการนะได้กับข้าวอยู่ครับวันนี้
แค่นี้ก็ได้กับข้าวแล้วหลายมื้อโอ้โหโดดสูงเลยปลาตะเพียนปลานิลก็2 โลกว่าฮะตัวนึงอันนี้สวยนี่ครับผมใช้กระชังใหญ่เลยนะนี่ฮะปลาหมอตะกับ1แล้วก็ตะเพียน2ตัวโลครับผมแล้วก็ปลานิล2 โลกว่าต่อ1ฮะ ใหญ่ประมาณ2 โล 3 2 โล 4ประมาณนี้แหละครับก็ประมาณเอานะครับผมก็ใหญ่อยู่โอเคก็ได้อาหารแล้วได้กับข้าวแล้ววันนี้ ไม่แห้วคิดว่าจะแห้ววันนี้ เพราะอากาศไม่เป็นใจเลยไม่มีแดดเป็นช่วงเช้าปุ๊บแล้วก็ลมพัดแรงแล้วคลื่นแรงแล้วก็มาบดนี่ฮะมันก็เป็นธรรมชาตินะครับเนาะว่าไม่ได้ ก็เหยื่อก็เป็นเหยื่อของยินเยอร์นะครับผมยินเยอร์ไทยแลนด์เอามาประดิษฐ์ประดอยเอาขนมปังลำอะไรเงี้ยผสมไปกับหัวเชื้อเป็นหัวเชื้ออะไรนะหัวเชื้อของริมสระริมสระมันกุ้งหัวเชื้อมันกุ้งใส่เข้าไปนิดนึงกำก็โอเคได้ผลฮะปลานิลกินตะเพียนจะกินแล้วก็ตะกับคือปลาไม่รวมฝูงฮะช่วงนี้จะแตกกันหน่อยถ้าปลารวมฝูงนี่มันฮะตรงนี้หมาย3นี่บันเทิงเลยแหละโอเคครับผมก็นี่ฮะผมลง11 คันวันนี้คันก็อย่างนี้ครับ9 ฟุตทั้งหมดครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็นำเสนอแค่แพ3แล้วมีห้องน้ำมีอะไรให้ทุกอย่างนะครับผมมีไฟโซลาร์เซลล์200 วัตต์เงี้ยก็ติดตลอดโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งปิ้งเพื่อจะติดตามคลิปผมก่อนใครคือไม่ได้พูดนานนะครับผม ก็เลยลืมแล้วก็กดถูกใจนะชอบใจหรืออะไรขอบคุณthank you ขอบคุณอะไรนั้นรบกวนนิดนึงนะถ้าใครจะสนับสนุนรายการของเราโอเคจากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่ครับผมห้วยไม้เต้งครับผมสวัสดีครับ ตื่นนอนตี3 ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลาเมื่อวานบอกขอบอกว่านัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่ เยอะๆนะครับก็ฝากอุดหนุนสินค้าหรือฝากติดตามเหยื่อตกปลาล้ำบ่มลูกยอยืนเยอะไทยแลนด์ด้วยนะครับมีอยู่2 แพ็กเกจนะครับผมถุงขนาดทดลองนะครับ700 กรัม35 บาท3 ถุง100นะครับมีจำหน่ายร้านค้าทั่วไปในเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดเดี๋ยวร้านค้าจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีจำหน่ายที่ไหนส่วนเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ0824764541นะครับและอีก1 แพ็กเกจและอีก1 แพ็กเกจสำหรับท่านที่ต้องการใช้แบบปริมาณมากๆนะครับตัวนี้3 กิโลกรัม100 บาทผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับลองดูนะครับลำบ่มลูกยอยืนเยอะไทยแลนด์ครับผมใช่สามารถผสมได้เพิ่มครับ